วัดบางพึ่งตั้งอยู่ในตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงสมุทรปราการเป็นวัดราชเก่าแก่สังกัดมหานิยายสร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. 2347โดยชาวบ้านในพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามีตำนานเล่าว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเคยนำทัพเรือมาพักบริเวณนี้และมีพระพุทธรูปเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อสำริด